ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับลาวนะครับบ่าวเด็กตายคนเดิมนะครับก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับไปตกปลากับลาวนะครับก็ตกไม้เมื่อวานนะครับไม้ไม้ที่ว่าได้เปิดไม้ไม้นะครับก็วันนี้ก็มาสองคนเสี้ยนปีนะครับก็ไปตีไม้กันเลยนะครับมือเสี้ยนปีนะครับสวัสดีครับใบไม้กันเลยครับ ย่างเนื้อมาวันนี้ได้แล้วมันไม่ได้หนามแต่ว่ามันได้หนามนั่นไหนนอนเลยเฮ็ดนั่นลืมหวานเลยนั่นทุกอยู่นะเฮ็ดนะครับเฮ็ดตอนนู้นเต็มเลยนู้นเฮ็ดเม็ดกับได้ฟุ้นเยอะแต่ว่าได้ฝนคือเดินทางไหนไม่เอาดีไปตั้งก่อนเดียวไปมาเลยที่เอาปมตรงนี้ กับไม้ต่ำตาเดินก้าวอยากตะคิดนะครับนาครับต้องเดินลุยน้ำเข้ามานะครับแต่ตรงไหนดีว่าไม้ดีว่าเด็ดกับผมก็จะพาเพื่อนนามาตกกันนะครับเพราะให้เป็นไม้ธรรมชาตินะครับถ้าตกไปผมหลายขั้นเดี๋ยวก้อยเสี้ยนทีก่อนนะครับเดินลุยน้ำมานะครับมาถึงไม้เลยครับตอนนี้ตั้งโค้งตัวนะครับนะครับนะครับกับไม้หมูว่านะครับที่ว่าผมได้มาเปิดไม้นะครับของคนเสี้ยนตีนะครับครับก็มาเล่กันเลยนะครับกันนี้ก็ได้ลุ่มเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนาครับกระตกเนื้อกับกุ้งเหมือนเดิมนะครับยุงกุ้งกับเนื้อหมักพริกนะครับที่ผมจ่ายก็วันนี้ก็ได้ชมเนื้อเก้แม่นทูดปลานิ่นมาด้วยนะครับ
ตกปลา อ๋อเกี่ยวนี่นะแล้วก็อันนี้ปอกอ่ะ รูดเด็ดกับนาครับข้าวโพด เกี่ยวอะไรเงี้ยตุ๊กเลยโดนนะเล่นอยู่เอาลงหัก ไปฟ้าอยู่ไปทั้งลิ้น เหยื่อมันแห้งเกินนะครับนาครับก็เลยใส่น้ำต้มไหมนะครับหอมนะครับจะลงไปก็มีโต๊ดนะครับนาครับโต๊ดลึกน่าจะเป็นลูกปลานะครับข้าวมากินเนื้อลงไหมอยู่ซ้ายไม่วิ่งได้เลยนะครับก็มาลุ้นกันเลยนะครับนี่โต๊ดนะครับนาครับจูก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 ับนาครับมาเลยครับมาเลยครับ กองลังมันก็ทั้ง มาเลยครับมาเลยครับมันครับมันกับนาครับนี่ครับมาเลยครับตัวเล็กครับสุดยอดนะครับ แล้วอีรุ่นเลยจัดเกี่ยวเยอะจัดเกี่ยวอีกเยอะนะอีจัดเอาเยอะดิจัด นี่ครับนั่นแหละครับลานินบ่อนี่ครับเปิดไม้ไหมครับช่วยตัวเนาะสุดยอดนะครับโยนให้ใคร อย่าดุมโบ้ที่ว่ามันลามันจะมา ใจกินพวกนั้นมาลงไปก็ไม่ถึง15 นาทีนะครับ
ได้ขึ้นมาแล้วนะครับก็มาลุ้นกันโตกับได้แล้วนะครับมาแล้วนะครับตัวแรกอยู่กับนานาครับอยู่กับนานามาแล้วลาก็โอ้ยอย่าลุดตัวนี้จ้าตัวดึงแรงจังลากไม่มาเลยโอ้ยลุดนะครับเร็วเกินผมแบบนี้ก็มาติดไม่ครับนั่นนะครับดูครับดูแล้วครับมาเลยครับมาเลยครับนั่นนะครับดูครับนี่นะครับนั่นนะมาอีกตัวแล้วนะครับใส่สวยนะครับนั่นนะครับตัวเมื่อกี้เสียดายนะครับใช่ตัวนี้กดเร่งนี่นะครับปลาธรรมชาตินะครับเลยครับสีสวยนะครับปลาธรรมชาติจริงๆนะครับกำลังเช้าอยู่ผมเอาแม่ครับต้องเลยครับผมที่จับต้องเลยดิเดี๋ยวผมจะจ่ายสูตรเด็ดนะครับนานาเม็ดข้าวโพด
นะครับเกี่ยวนะครับเกี่ยวปนีนะครับ เก็บไว้นั่นแหละ เห็นก่อนเลย อืม ผมไม่เลยผมไม่เลยต้องเดิน ไม่ได้เลย4-5 โลแล้ว ฮะ 4-5 โลที่เดินกลับไปกลับ ที่ มา เดินกลับไปกลับมา เราผ่านมาแล้วเมื่อเช้าไม่มีใครอยู่กลับไปคนเดียวก็เหงา ดูมาไหมเรา ทาง กับ ที่ ทีมงานมาอีกคนนะนะครับเสียนนั่งนะครับ เปลี่ยนที่ เห็ดตรงนั้นทำไมไม่เก็บวะ มันยังนั่นอยู่เลยมันเล็กอยู่เลย ไม่รู้ใครเอาไปเลยเมื่อกี้มีคนเดินลงมาเมื่อกี้ เอ้ยจริงเหรอ เอ้าเราเก็บมาแล้วมั้ย อ๋อ แล้วมันถือว่ามาจากไหนวะนั่นตัว นั่นเหรอ แล้วเราว่าทำไมพวกนายเดินมาแล้วไม่เก็บวะบอกแล้วเจอเขาเอาแน่นอนเลย ถูกโลกะว่าให้มันนั่นกว่าเล่ มันมีชิ้นเล็กๆเลยแค่นี้ ไม่เห็นว่ามันเล็กเกิน คนฝั่งนู้นไหมคนในนั้นไหมเห็นรถมันไม่มีที่เหรอเดินมาอยู่ เอาในตัวบีหน่อยไปนะ ไม่รู้อะไรตัวบีนะอะไรนะเดิน นั่งไหมไปนั่ง เอาเดี๋ยวก่อนอ๋อกินตรงนู้นเหรอที่เดิม ที่เดิมเมื่อวานออยกว่างั้นไม่เข้าเลยไม่เข้าจริงแต่ถ้าว่าเป็นไปได้อย่าลืมตรงนั้นตั้งไว้ก่อนนะ ปลาเข้าไปใช่ไหม เดี๋ยวถ้าว่าเราลืมเดี๋ยวโอ้เพื่อนเห็นเพื่อนเข้าเรา อ่า ไม่เพราะว่าฝนมันยังตกไม่เยอะใช่ไหม ยังเป็น พอเรานั่นก็ ปลาอยู่นี่เลย หรือว่าอย่าลืมนะเมื่อวานกับคือเขาบอกว่าคิดไปคิดมาอย่าลืมถ้าลืมเดี๋ยวเพื่อนเข้าเนี่ย มันตายยกคนยกคนขาด ใจมันติดไม้อยู่ อ๋อ ยกว่า ยกว่า ไม่เราเล่น เมื่อกี้หลุดไปตัวนึงเสียดาย นั่นเหรอ เอาว่าใหญ่กดแรงนี่คันคูกว่านี้เลย นั่งก็ได้นั่งเป็นเลือก โอ้อาหารก็ของเก่าแล้วนี่ขึ้นรามันแล้วไม่ได้ไปซื้อ นี่ถ้าวันนั้นมานั่งฝั่งนี้ก็ได้นะ เดี๋ยว มีใบนู่นโซนเพราะว่าฝั่งนั้นเมื่อวานออยแล้วมันไม่เข้าออยเยอะ วันนั้นลงมานั่งกับจีปาก็ไม่กินเหมือนกันจีปากลับมาวันหนึ่งก็ไม่กินเหมือนกัน โทรจะไปนั่งนี่โทรเลย กระเดาเนอะวันนี้มารับเบี้ยแล้วงานที่กลับมาคุยโวยวายเลย โทรเลยบอกโอ้ปลาดิปลาให้ดูหน้ามาบิดมาลูมา กันลุนกันโตนะครับนาครับ ว้า เรียบร้อยครับ ติดไม้ ละเอียด มาเร็ว
แล้วครับของเดือนปี คันขู่ด้วยมั้ง ลอยครับลอย ขู่ด้วยลากแล้วเอาตุงแล้ว เงียบทุบ ลากแล้ว นี่มันไปใหญ่ปลาบนนู่นเลยไอ้สวยอยู่นะ คอยคนไม้อะ ได้อยู่ สวยอยู่ โอ้ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ ปีสวยอยู่นี่นะครับ สีสวยนี่แม่ ถึงโลได้ครับ ปลางามเลย จักเทียบกับ 3 ลูกเป็ดนะครับ ก็พอได้ชื่นใจหน่อยอยากปิดก่อนนี่ต้องมีตัดหน้าตรง 2-3 วันนี้ก็ไปทำงานดี ใครสนใจนะครับนาครับสั่งมาได้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับมีดนะครับพอดีทีมงานทำนะครับ หลักบล็อกหลักดำนี่เหรอไหมอ่า ไวป้าตกปลานะครับตกปลาหาปลาได้นะ ไว้ตรงนี้อะไรวะปอกเป็ดไก่มีไก่ปลาเรา นั่งดูเป็นโล่อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับนาครับ เป็นเอานั่นมาปูเดี๋ยวคือบน ก็เห็นปลาขาวอยู่นะครับเห็นไฟขึ้นอยู่นะครับปลาขาวนะครับจะลุ้นกันตัวนะครับ เอาชมเว้นนัด เนื้อเม็ดนั่นเลยท่ากันอยู่เลย ต้องมีเป็นล้านกว่ามาเป็นน้องได้กี่แสน8 แสนราคายิ่งยักษ์ประมาณลดลงเอง ประมาณล้านเกือบครึ่งนึงอ่ะมันลดอะวันนั้นมา ว่าแล้วโอ้ยแล้วลาวเรียนนั่งได้มาเร็วนะ เมื่อวานใหญ่นัดเป็นมาวิ่งใหญ่นัด
มานะครับ โอ้ตะวิหน้าเด้งอย่างนี้นะ นี่นะครับมาเร็วนะครับ สวยงามไหมครับ ใสสวยกับเห็นไหมกับนาครับ นี่นี่ เสียนนั่งนะครับเสี เสี ยน ยน นั่ง ไม่ใส่เสื้อเลยครับวันนี้ เสียน เสียนเสื้อกจริงๆไอ้ยากระช่างก็ไม่ได้ นี่ เอา นะครับ มา ตัวสวยนะครับ จมหายเลยเว้ยดูเอาจุดไปจากเขาหาย นี่นะครับบ่อเปิดไหมนะครับก็ไม่ใจบ่อเลี้ยงนะครับบ่อธรรมชาตินะครับ โอ้โหนี่เลยไม่เชือกมีเชือกมีเชือก รุ่น ไว้ กันโตอนะครับนาครับรุ่นโตนะครับนาครับก็วันนี้ก็ได้เวลาเลยนะครับก็มาเล่ปลานะครับตีว่าได้วันนี้นะครับนี่นะครับปลาที่ได้วันนี้นะครับก็ตัวสวยๆนะครับปลาธรรมชาตินะครับดูครับเป็นสีนะครับสีแดงสวยนะครับครับก็สำหรับวันนี้ก็คงล่าไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คลิปมาเปิดไม้ไหมนะครับก็ EP 2นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่าว่างครับผมก็จะเข้ามาป้านาแล้วก็เพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับก็มาตกกันแล้วนะครับก็วันนี้ก็มา3คนนะครับก็ผมแล้วก็เสี้ยนตีแล้วก็เสี้ยนนั่งนะครับก็พรุ่งนี้ก็ถ้าว่าว่างก็จะป้ามาตกกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันบ้างนะครับผมบ่าวเด็กตายคนเดิมครับวันนี้ก็คงลากันคนครับสวัสดีครับ